ในยุคที่ศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมถูกมองว่าเป็นเพียงการแสดงที่สวยงามเฉินเหอเก่าชายวัย63ปีจากเมืองหางโจวได้สร้างปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกศิลปะการต่อสู้ด้วยรูปแบบ Unlimited Combat หรือที่คนเรียกกันติดปากว่า Mad Dog Fist ศิลปะการต่อสู้ที่ดูแปลกประหลาดแต่มีประสิทธิภาพสูงจนทำให้หลายคนฝากตัวเป็นศิษย์และศิษย์หลายคนสามารถป้องกันตัวจากอาชญากรได้สำเร็จนำซ้ำยังเป็นหนึ่งในไม่กี่สำนักที่มีบันทึกการใช้ศิลปะการต่อสู้ไปสังหารผู้คนจริงๆในประวัติศาสตร์จีนสมัยใหม่ติดตามเรื่องราวของเฉินเหอเก่าผู้ที่ฉีกทุกบทของศิลปะการต่อสู้ในโลกสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยอันตรายรอบตัวในเฉินเหอเก่าหมัดหมาบ้าท้าทายเหล่าอาชญากรกันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ2ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgobiloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเฉินเหอเก่าเกิดในปี 1962 ที่เมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงในช่วงเด็กเขาต้องเผชิญกับการถูกรังแกเนื่องจากรูปร่างที่เตี้ยกว่าคนอื่นประสบการณ์นี้ทำให้เขาหันมาฝึกศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวในทีมศิลปะการต่อสู้ของโรงเรียนท้องถิ่นอย่างไรก็ตามมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาสูญเสียความเชื่อมั่นในศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมนั่นคือครูสอนศิลปะการต่อสู้ของเขาถูกนักเรียนเก่าหลายคนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสการที่เขาได้เห็นครูซึ่งควรจะเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและมีทักษะการต่อสู้กลับถูกทำร้ายโดยบุคคลที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นระบบทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมเฉินจึงออกจากทีมและเริ่มฝึกฝนด้วยตนเองขั้นตอนการพัฒนาระบบการต่อสู้ของเขาเริ่มจากการวิเคราะห์จุดอ่อนของร่างกายมนุษย์การทดลองใช้เครื่องมือในชีวิตประจำวันเป็นอาวุธและการผสมผสานกลยุทธ์ทางจิตวิทยาเช่นการส่งเสียงข่มขวัญคู่ต่อสู้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาแต่ยังเป็นจุดกำเนิดของระบบ Unlimited Combat ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเวลาต่อมาในปี 1985 เฉินเหอเก่าอายุได้ 23 ปีเขาได้คิดค้นรูปแบบการต่อสู้แบบเบเทนเซนตวนต้าซูหรือศิลปะการต่อสู้ระยะใกล้ที่มีลักษณะเฉพาะคือการออกมือที่เร็วและหนักเน้นการโจมตีจุดสำคัญของร่างกายใช้ท่าแปลกๆที่ยากจะคาดเดาและที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเห่าและส่งเสียงประหลาดประกอบการต่อสู้วิธีการฝึกที่แปลกนี้ทำให้เขาได้รับความสนใจและเริ่มมีชื่อเสียงแม้จะถูกมองว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ไร้เกียรติจากนักสู้ในศิลปะดั้งเดิมในปี 1986 เฉินเหอเก่าเริ่มเปิดรับศิษย์และสอนศิลปะการต่อสู้ของเขาวิธีการสอนที่แปลกประหลาดทำให้เขาเป็นที่สนใจอย่างมากโดยเฉพาะการที่เขาให้ศิษย์ศึกษาประมวลกฎหมายอาญาก่อนที่จะเรียนท่าต่อสู้นอกจากนี้เขายังสอนให้ศิษย์ใช้เครื่องเขียนเป็นอาวุธเช่นกรรไกรไม้บรรทัดและปากกาซึ่งเป็นสิ่งของที่สามารถพกพาได้ตามกฎหมายแต่มีประสิทธิภาพในการป้องกันตัวสิ่งที่ทำให้ระบบ Unlimited Combat ของเฉินเหอเก่าแตกต่างจากศิลปะการต่อสู้อื่นๆคือปรัชญาที่ขัดแย้งกับแนวคิดดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงหลักการของเขาง่ายแต่ชัดเจนถ้าสามารถโจมตีจากด้านหลังได้ก็ไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรงถ้าสามารถหลอกลวงและซุ่มโจมตีได้ก็ไม่ต้องสู้อย่างตรงไปตรงมาถ้าสามารถสู้เป็นกลุ่มได้ก็ไม่ต้องสู้คนเดียวหลักการเหล่านี้ทำให้นักสู้แบบดั้งเดิมรู้สึกขยะแขยงและมองว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ไร้เกียรติปรัชญาการใช้อาวุธของเขาก็ยิ่งแตกต่างเช่นหากมีปืนก็ไม่ต้องใช้มีดหากมีอาวุธก็ไม่ต้องใช้มือเปล่าหากสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ก็ควรทำโดยไม่หยุดแค่ให้บาดเจ็บหากสามารถทำให้บาดเจ็บหนักได้ก็อย่าหยุดเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเฉินเหอเก่าสอนให้ศิษย์ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นอาวุธโดยเฉพาะกรรไกรซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของเขาเนื่องจากมันเล็กพอที่จะพกพาได้คมพอที่จะเป็นอาวุธร้ายแรงแต่ไม่ถือเป็นอาวุธควบคุมตามกฎหมายของจีนนอกจากการใช้อาวุธแล้วเขายังสอนการทำสงครามจิตวิทยาเช่นการถมน้ำลายใส่หน้าศัตรูการขว้างดินใส่ตาการกัดคอหากจำเป็นและที่สำคัญที่สุดคือการเห่า
เฉินเหอเก่าอธิบายว่าการเห่านั้นมีหลายจุดประสงค์คือทำให้ศัตรูกลัวเพิ่มระดับอะดรีนาลีนของตนเองลดความรู้สึกเจ็บปวดและเข้าสู่สภาวะโกรธได้อย่างรวดเร็วซึ่งแม้ว่าคนส่วนใหญ่ในขณะนั้นจะมองว่าวิธีการเหล่านี้ไร้เกียรติและน่ากลัวแต่เฉินเหอเก่าได้วางกฎเหล็กข้อหนึ่งที่ยกระดับรูปแบบการต่อสู้ของเขาให้สูงกว่าการต่อสู้ตามท้องถนนทั่วไปสิ่งที่ทำให้ระบบของเฉินเหอเก่าแตกต่างจากการต่อสู้ตามท้องถนนก็คือกฎเหล็กข้อสำคัญศิษย์ทุกคนต้องเชี่ยวชาญกฎหมายจีนก่อนที่จะเรียนเทคนิคการต่อสู้แม้แต่ท่าพื้นฐานหนังสือเล่มแรกที่ผู้เรียนทุกคนต้องศึกษาไม่ใช่คู่มือศิลปะการต่อสู้แต่เป็นประมวลกฎหมายอาญาของสาธารณรัฐประชาชนจีนเขาต้องทำความเข้าใจกฎหมายเรื่องการป้องกันตัวศิษย์ทุกคนต้องเข้าใจอย่างแม่นยำว่าเมื่อไหร่ที่การใช้กำลังอย่างรุนแรงจึงจะถูกต้องตามกฎหมายหากไม่มีความรู้กฎหมายเทคนิคการต่อสู้นี้จะเป็นผลลัพธ์ให้ต้องติดคุกเฉินเหอเก่าเล่าว่าตัวเขาเองได้ศึกษาเรื่องของการป้องกันตัวอย่างจริงจังตั้งแต่อายุ45ปีโดยถือเป็นหลักสูตรที่สำคัญเขาเน้นย้ำว่าวูเต๋อหรือคุณธรรมนักสู้ที่แท้จริงคือการปฏิบัติตามกฎหมายและศีลธรรมสังคมไม่ใช่การแสดงท่าทางอันสง่างามหรือการต่อสู้อย่างมีเกียรติเหมือนที่ภาพยนตร์กำลังภายในนำเสนอนี่คือเหตุผลที่เขาให้สิทธิ์ใช้เครื่องเขียนเป็นอาวุธเพราะกฎหมายไม่อนุญาตให้พกพามีดปืนดาบไม้ดังนั้นถ้าสิ่งใดที่กฎหมายอนุญาตให้พกพาได้นักสู้ก็สามารถใช้ได้หลักการนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันสิทธิ์จากปัญหากฎหมายแต่ยังสร้างกรอบจริยธรรมที่ชัดเจนเฉินเหอเก่าสอนสิทธิ์ให้ใช้คำแนะนำ8คำจึ้งตางฝังเว่ยชื่อเฉินฉี่ยี่และจึ้งตางฝังเว่ยแปลว่าการป้องกันตัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายส่วนชื่อเฉินฉี่ยี่แปลว่าการเสียสละชีวิตเพื่อความยุติธรรมเมื่อรวมกันแล้วก็จะหมายความว่านักสู้ที่มีทักษะต้องไม่เพียงแต่ป้องกันตัวเองและครอบครัวได้แต่ยังต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยหากอยู่ในสถานการณ์ที่ทำได้และที่สำคัญคือจะต้องป้องกันตัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนั่นเองสิ่งที่ทำให้ระบบของเฉินเหอเก่าโดดเด่นจากศิลปะการต่อสู้อื่นๆคือมีหลักฐานบันทึกประวัติการต่อสู้จริงๆที่ชัดเจนโดยเฉพาะกรณีที่ศิษย์ของเขาสามารถสังหารอาชญากรได้อย่างถูกกฎหมายในปี 2001 ศิษย์ของเฉินเหอเก่าชื่อฟุนถูกโจมตีที่บ้านในชนบทโดยผู้ก่อการร้าย12คนที่มีอาวุธแต่ด้วยการใช้เทคนิค Unlimited Combat ฟุนสามารถสังหารผู้โจมตี1คนทำให้อีก2คนบาดเจ็บสาหัสและทำให้อีก9คนที่เหลือหนีไปด้วยความหวาดกลัวและกรมตำรวจเมืองยูหลานได้ตัดสินว่าฟุนได้ใช้การป้องกันตัวที่ถูกต้องตามกฎหมายปี 2002 ศิษย์อีกคนชื่อลีโอถูกผู้ชาย7คนที่มีอาวุธเผชิญหน้าที่สถานีรถไฟตงวานเขาใช้กรรไกรพับขนาดเล็กสังหารผู้โจมตี1คนและทำให้อีก3คนบาดเจ็บสาหัสสำนักงานอัยการตงวานตัดสินว่าการกระทำของเขาเป็นการป้องกันตัวที่ถูกต้องปี 2005 เป็นกรณีของซานจานเมื่อมีคู่ต่อสู้ของเขาซึ่งเป็นหัวขโมยกลับมาโจมตีเขาพร้อมกับอาวุธเขาได้ใช้กระบวนท่า Mad Dog Fist ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บสาหัส2คนสำนักงานความมั่นคงสาธารณะอำเภอเซินเจิ้นตัดสินว่าเป็นการป้องกันตัวและเรื่องนี้สื่อได้ตีข่าวไปทั่วประเทศทำให้รูปแบบการต่อสู้ของเฉินเหอเก่าได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกเรื่องราวจะจบลงด้วยดีครับศิษย์อาวุโสของเฉินเหอเก่าชื่อจางเผชิญหน้ากับอาชญากรที่มีอาวุธ11คนและสามารถจัดการกับ5คนได้สำเร็จโดยสังหาร1คนและทำให้อีก4คนบาดเจ็บแต่เมื่อเขาไล่ตามไปทำร้ายอีกคนที่หนีไปการกระทำของเขานั้นถูกตัดสินว่าเป็นการป้องกันตัวเกินขอบเขตจึงต้องชดใช้ค่าเสียหายและสำหรับเรื่องนี้เฉินเหอเก่าได้ไล่เขาออกจากโรงเรียนเพื่อเป็นการเตือนศิษย์ทุกคนครับว่าการที่ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ในระหว่างการต่อสู้จะนำไปสู่การถูกกฎหมายลงโทษแม้จะไม่ได้รับการยอมรับอย่างจริงจังในแวดวงศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมแต่ในปี 2002 สำนักงานความมั่นคงสาธารณะ SJO เชิญเหอเก่าไปออกรายการโทรทัศน์เพื่อสอนวิธีเอาตัวรอดจากการถูกปล้นกับคนขับแท็กซี่และตำรวจจราจรซึ่งการสาธิตของเขาเข้มข้นมากจนทำให้ผู้ชมบางคนถึงกับยื่นคำร้องเรียนต่อรายการปี 2004 เฉินเหอเก่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูฝึกสอนพิเศษสำหรับหน่วยควบคุมจราจรในเรือนจำในมณฑลโจ้จ้างโดยสอนวิธีการปราบปรามนักโทษที่ใช้ความรุนแรงให้กับเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ปี 2007 อิทธิพลของเฉินเหอเก่าขยายไปจนถึงกองทัพโดยเขาได้สอนเทคนิคการต่อสู้เฉพาะทางให้กับหน่วยของกองทัพปลดแอกประชาชนปี 2009 เฉินเหอเก่าก็มาถึงจุดสูงสุดในอาชีพเมื่อเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ฝึกสอนการต่อสู้ปฏิบัติการพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายสำหรับกองกำลังตำรวจติดอาวุธในมณฑลโจ้จ้างเรื่องราวของเฉินเหอเก่าเป็นมากกว่าแค่เรื่องเล่าของนักสู้คนหนึ่งครับแต่ว่าเป็นการสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของสังคมจีนและโลกในศตวรรษที่ 21 รูปแบบการต่อสู้ท้าทายแนวคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับเกียรติยศและศีลธรรมในการต่อสู้โดยเสนอแนวทางที่ใช้งานได้จริงการที่หน่วยงานตำรวจกองทัพและหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายยอมรับและใช้วิธีการของเขาอาจจะสรุปได้ครับว่าบางครั้งการรอดชีวิตและการปกป้องผู้อื่นมันอาจจะดีกว่าการต่อสู้อย่างสง่างามและในบางครั้งแม้จะดูแปลกหรือไร้เกียรติแต่ความกล้าหาญที่จะอยู่ใต้กรอบกฎหมายก็ดูเหมือนจะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วชาวอับดุลไฮทุบล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ